Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะจากหนังสืออิคิไกความลับของชาวญี่ปุ่นเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขค่ะหนังสือเล่มนี้พาไปสำรวจเคล็ดลับเบื้องหลังชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็มีความหมายของผู้คนโดยเฉพาะในญี่ปุ่นกันค่ะสวัสดีครับใช่เลยครับหัวใจหลักของหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่องอิคิไกนี่แหละครับซึ่งถ้าแปลแบบเข้าใจง่ายๆก็อาจจะหมายถึงเหตุผลของการมีชีวิตอยู่หรือบางทีก็บอกว่าความสุขจากการที่เรามีอะไรทำอยู่เสมอนะครับเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับการมีอายุยืนยาวมากๆของคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะที่โอกินาวาครับโอกินาวานี่ได้ยินบ่อยเลยค่ะว่าเป็นหนึ่งในบลูโซนพื้นที่ที่คนอายุยืนที่สุดในโลกอะไรคือเคล็ดลับของพวกเขาเหรอคะนอกจากเรื่องอาหารการกินที่ดังๆแล้วเนี่ยเห็นว่าไม่ใช่แค่อายุยืนนะแต่ยังแบบสุขภาพดีไม่ค่อยเป็นโรคเรื้อรังแถมคนสูงอายุก็ยังดูกระฉับกระเฉงกันมากๆเลยถูกต้องเลยครับโอกินาวานี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากคือเรื่องอาหารเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับอย่างที่อาจจะเคยได้ยินกันเรื่องฮาราฮาจิบุอ๋อที่ว่ากินแค่ 80% ของความอิ่มใช่ไหมคะใช่ครับหลักการนี้ช่วยเรื่องสุขภาพการควบคุมน้ำหนักลดภาระร่างกายไปได้เยอะแล้วก็มีเรื่องการกินผักผลไม้ท้องถิ่นอย่างชิคุวาซ่าที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวครับปัจจัยอื่นๆก็สำคัญไม่แพ้กันเลยมันเหมือนเป็นระบบนิเวศของชีวิตที่เกื้อหนุนกันนะครับระบบนิเวศของชีวิตหูฟังดูน่าสนใจค่ะแล้วมันมีอะไรบ้างคะในระบบนิเวศที่ว่าเนี่ยครับอย่างแรกที่เด่นชัดและเป็นแกนหลักเลยก็คือการมีอิคิไกที่ชัดเจนครับผมคือการมีเป้าหมายมีเหตุผลให้ตื่นนอนในตอนเช้าที่นั่นเนี่ยคำว่าเกษียณมันไม่ได้หมายถึงการหยุดทำงานแบบถาวรนะครับแต่หลายคนยังคงทำงานที่รักที่ถนัดต่อไปเรื่อยๆเท่าที่สุขภาพจะอำนวยมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ามีประโยชน์อยู่เสมออืมเข้าใจเลยค่ะคือไม่ได้หยุดทำกิจกรรมไปเฉยๆแต่ยังหาอะไรที่มีความหมายทำอยู่ใช่ครับแล้วก็มีเรื่องของสังคมที่เข้มแข็งมากๆเลยครับที่เรียกว่าโมไอโมไอครับมันเป็นเหมือนกลุ่มเพื่อนสนิทกลุ่มคนในชุมชนที่ผูกพันกันเหนียวแน่นมากๆเหมือนเป็นครอบครัวที่2เลยก็ว่าได้ครับคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งเรื่องเงินเรื่องธุระเรื่องกำลังใจลองนึกภาพว่าเรามีกลุ่มเพื่อนแบบนี้คอยซัพพอร์ตสิครับความเครียดความกังวลต่างๆมันก็ลดลงไปได้เยอะเลยจริงด้วยค่ะการมีสังคมดีๆมีเพื่อนคอยอยู่ข้างๆนี่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะการใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอครับแต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายหนักๆในฟิตเนสนะครับแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวันเช่นการทำสวนการเดินไปมาการทำงานบ้านหรือแม้แต่งานฝีมือเล็กๆน้อยอ๋อคือขยับตัวตลอดเวลาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลยๆครับผมแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของจิตใจที่ตื่นตัวแล้วก็ความยืดหยุ่นครับคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆและที่สำคัญคือความสามารถในการปรับตัวรับมือกับความยากลำบากล้มแล้วลุกขึ้นได้เหมือนคำกล่าวของญี่ปุ่นที่ว่าล้ม7 ครั้งลุก8 ครั้งนานาโคโรบิยาโอกินะครับโหฟังดูแล้วครบเครื่องมากๆเลยค่ะทั้งเป้าหมายสังคมร่างกายแล้วก็จิตใจมีอีกเรื่องที่อ่านเจอในหนังสือแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่อง flow ค่ะสภาวะที่เราแบบจดจ่อกับสิ่งที่ทำมากๆจนลืมเวลาไปเลยอันนี้มันมาเกี่ยวอะไรกับอิคิไกคะเกี่ยวกันโดยตรงเลยครับอันนี้น่าสนใจมากคือสภาวะโฟลว์เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เราได้ดื่มด่ำไปกับกิจกรรมที่ทำอยู่แบบเต็มที่ใช่ไหมครับมันมักจะเป็นกิจกรรมที่ท้าทายกำลังดีไม่ยากไม่ง่ายเกินไปแล้วเราก็มีสมาธิจดจ่อกับมันมากๆจนรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสิ่งที่ทำซึ่งความรู้สึกนี้แหละครับคือความสุขที่เกิดจากตัวกิจกรรมเองมันคือการที่เราได้ใช้ทักษะของเราอย่างเต็มที่
และนี่ก็คือหัวใจของการมีอิคิไกเลยครับเพราะมันเปลี่ยนงานหรือภารกิจต่างๆให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้เติบโตและค้นพบความสุขความหมายอืมในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างพวกทาคุมิหรือช่างฝีมือชั้นครูที่ทำงานด้วยความจดจ่อทุ่มเทจนผลงานออกมาสุดยอดมากๆแต่จริงๆแล้วเราก็หาไมโครโฟลว์หรือสภาวะโฟลว์เล็กๆได้จากงานบ้านหรืองานอดิเรกธรรมดาได้เหมือนกันนะครับขอแค่เรามีสมาธิและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกรบกวนการหาความสุขในสิ่งที่เราทำนี่เองนะคะทำให้นึกถึงอีก2แนวคิดที่เจอในหนังสือเหมือนกันค่ะคือวาบิซาบิที่พูดถึงการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบกับอิชิโกอิชิเอะที่บอกว่าทุกขณะทุกการพบเจอมันมีแค่ครั้งเดียวการเข้าใจเรื่องพวกนี้มันช่วยให้เรารับมือกับความเครียดหรือความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้นจริงๆเหรอคะช่วยได้มากเลยครับผมว่าบิซาบิเนี่ยมันสอนให้เรามองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์ความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งนะครับพอเราเข้าใจตรงนี้มันก็ช่วยลดแรงกดดันที่ว่าทุกอย่างต้องเพอร์เฟกต์ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาซึ่งมันทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นยอมรับความเป็นจริงได้ดีขึ้นส่วนอิชิโกอิชิเอะเนี่ยคือการตระหนักว่าทุกช่วงเวลาทุกการพบปะผู้คนมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้อีกแล้วมันมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะเราคิดแบบนี้มันจะทำให้เราใส่ใจให้คุณค่ากับปัจจุบันขณะชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวลดความกังวลเรื่องอดีตหรืออนาคตไปได้เยอะเลยครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะซึ่งทั้งสองแนวคิดนี้มันก็ไปเสริมเรื่องความแข็งแกร่งทางใจหรือความยืดหยุ่นที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละครับช่วยให้เราไม่แก่เร็วเพราะความเครียดด้วย ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอิคิไกจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เป้าหมายอะไรสักอย่างเดียวโดดๆเลยนะคะแต่มันเหมือนการผสมผสานการถักทอองค์ประกอบหลายๆอย่างเข้าด้วยกันทั้งเป้าหมายในชีวิตชุมชนการใช้ชีวิตอย่างมีสติการเคลื่อนไหวแล้วก็การยอมรับในสิ่งต่างใช่เลยครับมันเป็นการสร้างสมดุลในหลายๆมิติของชีวิตเลยครับซึ่งถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้มีแค่แนวคิดนะครับเขายังลงลึกในรายละเอียดอีกเยอะเลยมีบทสัมภาษณ์มีเรื่องราวชีวิตจริงๆของผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นที่อายุยืนยาวแล้วก็ยังดูมีความสุขมีชีวิตชีวามากๆด้วยอ่านแล้วทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่าเขานำแนวคิดเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันยังไงบ้างแล้วก็ยังมีการพูดถึงแนวคิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างเช่นโมริตะเทอราปีหรือโลโกเทอราปีที่ช่วยเสริมความเข้าใจเรื่องการค้นหาความหมายในชีวิตให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกน่าสนใจมากเลยค่ะเหมือนกับว่าหนังสือเล่มนี้ให้ทั้งแนวคิดแล้วก็ตัวอย่างที่จับต้องได้ด้วยงั้นสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือการจะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขแบบในหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จแต่เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวของหลายๆอย่างเลยนะคะทั้งการมีเป้าหมายให้ตื่นมาทำการดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้างการขยับเขยื้อนร่างกายอยู่เสมอแล้วก็มีทัศนคติที่ดีมีสติอยู่กับปัจจุบันครับผมถูกต้องเลยครับซึ่งมีคำถามสำคัญที่ผมว่าน่าคิดต่อเหมือนกันนะครับคือบางทีเนี่ยการเดินทางตามหาอิคิไกมันอาจจะไม่ใช่แค่การพยายามค้นหาสิ่งนั้นสิ่งเดียวที่ใช่ที่สุดสำหรับเราไปตลอดชีวิตแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกระบวนการที่เราค่อยๆค้นพบแล้วก็บ่มเพาะอิคิไกของเราให้มันเติบโตปรับเปลี่ยนพัฒนาไปพร้อมๆกับช่วงวัยประสบการณ์หรือบริบทชีวิตที่เปลี่ยนไปของเราเองก็ได้นะครับอ๋อเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะคืออิคิไกมันไม่ได้ตายตัวแต่เติบโตไปพร้อมกับเราครับการมองแบบนี้อาจจะทำให้เรามีความสุขกับการเดินทางของชีวิตในแต่ละช่วงได้มากขึ้นก็ได้นะครับไม่ต้องกดดันว่าต้องเจอสิ่งเดียวที่ใช่ที่สุดเท่านั้นเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่วันนี้มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวดีๆจากหนังสือเล่มนี้กันค่ะยินดีเสมอครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ